เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะโอเคนะผมละเฮ้ยเลยเราจะมาทำอะไรครับวันนี้ใช่ครับผมจะบอกให้เอาชีวิตรอดไง EP 1เลยนี่ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือทุกคนคงรู้แหละนี่ผมมาตามหาเนี่ยเห็นซากก็รู้แล้วท่านผู้ชมผมมาหาจังเกิลแชปเปอร์ครับผมจะมาดูว่าเป็นจริงหรือเปล่าในเวอร์ชัน 0.15 ครับเวอร์ชัน 0.14 ไม่มีครับโอเคแป๊บผมกัดไปที่จุดที่ผมเกิดก่อนนั่นไงนี่จุดที่ผมเกิดไม่ใช่นี่จุดที่ผมเกิดนี่จุดที่ผมเกิดเนี่ยจุดที่ผมเกิดผมดอกไม้ไปโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเราจะมาเอาชิ้นรอดในเวอร์ชัน 0.15 อัลฟาบิล1นะโอเคผมกลับไปที่ Wi-Fi ใครเจอผมทักได้นะครับโอเคผมก็ออกนะเคลียร์เลยเดี๋ยวครัสชื่ออะไรเดี๋ยวแมปสตาร์แลนด์โอเคแล้วไอ้นี้เขียนว่าอะไรดี1 2 3 4 5 6 7 8 9ชุดหรือเปล่าสูงไม่ต้องโอเคแอดเซิร์ฟเวอร์ปึ๊กแล้วก็จะมาเกิดกันตรงนี้ซึ่งมีที่เล่ร่อนนะครับเกิดมาก็เจอบ้านเลยเหรอจากไหนเนี่ยบ้านเดือน12ฆ่าได้ครับหาได้กำลังดีผมบอกก่อนไอคลิปที่ว่าผมแจกไปครับ 0.15 บิล1นะผมจะอัดในดอท10นะให้คุณลบดอท10ออกแล้วก็มันจะเป็นลูกขึ้นไปครับโอเคครับเข้าใจครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมใต้คลิปดูนะไม่ใช่ใต้คลิปนี้เว้ยครับผมไม่เอาชีวิตรอดดีกว่าผมจะมาเรื่องมากครับเรื่องมากนะครับผมเอาอันนี้ดีกว่าผมจะมาสอนสร้างเครื่องบินโอเคเครื่องบินให้คุณเตรียมสติ๊กกี้พิสตันobserver แล้วก็บล็อกอะไรแล้วก็ได้แล้วก็บล็อกสลามบล็อกโอเคเรียบเสียได้แล้วให้คุณต่อตัวต่อไปจุ๊บเท่าที่คุณว่าจะสูงเกินพอครับอยากนั้นให้คุณวางสลามบล็อกตรงนี้โอเคแล้วก็ไม่ผมบวกแป๊บนึงผมไปดูที่ YouTube ก่อนตอนนี้ผมไม่มี Wi-Fi ผมน่าจะเก็บไว้แล้วแหละแจกไปครับเวนแล้วครับแล้วครับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะโอเคครับสิ่งที่ผมจำได้คือผมกำลังงงกำลังดีวางสติ๊กกี้พิสตันแบบนี้นะโอเคแล้วทุบตรงนี้ออกแล้วให้ใส่ observer ให้มันขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละเรียบถูกแล้วแล้วจากนั้นให้คุณวางสติ๊กกี้พิสตันตรงไหนแล้ววะตรงนี้หรือเปล่าใช่นั่นแหละวางตรงนี้ผมทำผิดโทษขออภัยด้วยครับนี่อย่างนี้แล้วตรงนี้ถูกหรือเปล่าวะถูกละนี่ครับก็เป็นเครื่องบินแล้วขี่ได้ขี่ได้นะขอบอกเลยคุณต้องวางจุดอะไรอย่างหนึ่งครับเนี่ย
ครับเป็นเครื่องบินของจริงๆครับโอเคตกแต่งก่อนโอ้โหมั่วเลยครับมาเดินมาตึงปึ๊บผมทำที่นั่งไว้ก่อนอย่าผมตกฮ่ามันรองรับไม่พอครับผมก็ไม่ต้องทำโอเคพักแล้วนี่ไงเวรกรรมทำใหม่หมดครับผมฮ่าทำไมมันดีตรงไหนล่ะจึ๊บโอเคให้วางสติ๊กกี้โอเคครับก็คลิปสอนทำเครื่องบินก็จบเพียงเท่านี้แล้วอย่าผมนั่งดีกว่าผมอยากนั่งเครื่องบินโอเควางสติ๊กกี้พิสตันสลามบอลออฟเซอร์เวอร์โอเคเนี่ยผมลองนั่งดูดิโอ้โหมันเด้งดึงมากเลยครับเครื่องบินเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆครับไม่มีวันหยุดครับ